มีใครเคยทานขนมขบเคี้ยวจนหมดแล้วเอานิ้วป้ายผงในนั้นขึ้นมาดูดกินบ้างไหม นี่น่าเกลียดผมไม่เคยทำน่าเกลียดผมเคยแต่ฉีกแล้วก็เอาลิ้นเลียโหดเหมือนกันนะ อันนี้คือเสพติดแล้ว ผงมันอร่อยใช่ครับที่นี่คือสถานที่ที่ผลิตผงเหล่านั้นครับผมที่นี่คือที่ไหนครับพี่ บริษัทโฟร์ฟู้ดจำกัดครับ อยู่ที่ลำลูกกาคลอง 8 ครับ ไอ้ผงพวกนั้นเราเรียกมันว่าอะไรครับพี่ถ้าเรียกง่ายๆก็คือเรียกว่าผงเขย่า มันจะแตกต่างจากผงปรุงรสทั่วไปอะครับ เพราะผงปรุงรสทั่วไปเนี่ยเวลาที่เราไปประกอบอาหารใช่ไหมครับ มันต้องไปปรุงสุกก่อน แต่ผงเขย่าเนี่ยก็คือเอามาเขย่ากับตัวเบสแล้วก็สามารถทานได้เลย เราเคยเห็นเฟรนช์ฟรายมันเกี๊ยวข้าวแตนถูกไหมครับ ก็คือทำเบสให้สุกก่อนเสร็จปุ๊บแล้วก็ใส่ผงไปแล้วก็เขย่าคล้ายๆเหมือนป๊อปคอร์นที่มีขายตามท้องตลาด บอกคุณผู้ดูก่อนนะครับว่าขนมขบเคี้ยวหลายๆยี่ห้อที่คุณเจออยู่ในร้านสะดวกซื้อชั้นนำเนี่ยก็คือมาจากที่นี่ทางพี่เจตนี่แหละเป็นคนจัดการผลิตและคิดสูตรให้ด้วยมั้ง ใช่ครับถูกต้องครับ เอาจุดนี้ก่อนจุดแรกตอนนี้เราอยู่ตรงไหนครับพี่ตอนนี้เราอยู่ในคลังสินค้ารอแมทตรงนี้ที่เราเห็นนะคือรอแมทที่ผ่านการตรวจรับแล้วแต่เดี๋ยวผมจะพาไปรับชมในส่วนที่เป็นส่วนที่กำลังรับวัตถุดิบดีกว่าว่าขั้นตอนการรับวัตถุดิบรับยังไงมีความพิเศษยังไงหรือการคัดสรรตัววัตถุดิบเพราะสินค้าของเราต้องบอกว่าผงเขย่าเนี่ยเขย่าเราพร้อมทานได้เลยเพราะนั้นขั้นตอนของการตรวจรับเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับสินค้าอย่างอื่นมันต้องมีความใส่ใจแล้วต้องมีมาตรฐานที่มันสูงกว่าผงเขย่าแบบเนี้ยกำลังคิดตามอยู่ว่าแล้วของที่เรารับมามันคืออะไรอะไรคือวัตถุดิบสำคัญของมัน ถ้าพูดถึงผงเขย่าเนี่ยสมมตินะครับอย่างรสชาติต้มยำเนี่ยต้มยำมีอะไรข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกมีสารให้เปรี้ยวมีมะนาวทุกอย่างเหมือนการทำกับข้าวปกติเพียงแต่ว่าทุกอย่างจะเป็นผงหมายความว่าพวกนี้เป็นพืชผักจริงๆเหรอครับถ้าเป็นตะไคร้ก็คือเป็นตะไคร้ผงใช่ครับเป็นตะไคร้คือตะไคร้จริงๆนี่แหละแต่ว่าไปทำให้เป็นผงแล้วการตรวจสอบคุณภาพวัตถุดิบครับตรวจสอบกันยังไงด้านบนเรามีห้องแลบอยู่แล้วถ้าเป็นเรื่องของสีกลิ่นรสเนี่ยเราใช้วิธีการเซนซอรี่แต่ถ้าหากว่าในเรื่องของเปอร์เซ็นต์เกลือในเรื่องของค่า pH ในเรื่องของมอยเจอร์เรามีเครื่องก่อนที่เราจะมีการสั่งซื้อเนี่ยเราจะต้องคุยกับทางซัพพลายเออร์ที่เอาสินค้ามาส่งให้เราว่าสำหรับสินค้าตัวนี้เนี่ยต้องมีมาตรฐานระดับนี้นะค่าความชื้นเนี่ยต้องไม่สูงเกินเท่านี้ต้องไม่ต่ำกว่าเท่านี้เพราะไม่งั้นเวลาที่เราไปทำเป็นผงปรุงรสเนี่ยทุกอย่างมันเป็นพาวเดอร์หมดถ้าความชื้นมันสูงขึ้นมาสักตัวนึงเวลาไปผสมเสร็จปุ๊บมันทำให้สินค้ามันจะจับตัวเป็นก้อนพูดเรื่องนี้มาก็ดีแล้วครับจริงๆแล้วถ้าเกิดเราสังเกตว่าเวลาเรากินพวกป๊อปคอร์นหรือเรากินเฟรนช์ฟรายที่ทอดแล้วว่าคุณสังเกตกันไหมว่าผงที่อยู่ตรงก้นๆอ่ะมันละเอียดมากแบบป่นแบบละเอียดแล้วเวลาที่แบบความชื้นมันต่างนิดเดียวเลยอ่ะไอ้พวกเนี้ยมันจะกลายเป็นก้อนๆใช่หรือมันโดนแค่น้ำมันอะไรนิดหน่อยเนี่ยมันก็จะมีความแบบเปียกง่ายดูมันจะชื้นๆละไอ้ตัวความละเอียดของผงนะครับกับเกลือกับน้ำตาลธรรมดานี่มันห่างกันเยอะมากนะครับโดยทั่วไปเยอะนะครับเพราะว่าอย่างเรารับเกลือมาเป็นเม็ดรับน้ำตาลมาเป็นเม็ดแต่เราต้องมาบดก่อนที่เราจะไปใช้แต่ถ้าเป็นผงปรุงรสทั่วไปที่เขาไปผ่านความร้อนเนี่ยเขาสามารถใช้เกลือเม็ดน้ำตาลเม็ดได้เลยวันนี้เราจะได้ดูการบดน้ำตาลบดเกลือไหมครับมีครับก็ใช้คนนะพี่ก็กดไปเรื่อยใช้คนกี่คนนะครับพี่เนี่ยใช้คนไม่น่าจะไหวนะครับเพราะน้ำตาลเนี่ยเรารับมาวันหนึ่งเป็นหลาย10 ตันนะครับโอ้โหจากการตรวจรับผมเห็นเอาตัวอย่างไปแล้วไปไหนต่อครับรอแมทตรงนี้ก็จะผ่านผ้าม่านชั้นที่2ถ้ารอแมทที่ไม่ผ่านการตรวจสอบหรือว่าไม่ได้ตามคุณภาพเรารีเจ็คออกเลยแต่ถ้าหากว่าผ่านไปเสร็จปุ๊บเนี่ยรอแมทก็คือสามารถนำไปใช้ได้แต่เราก็จะมีระบบการจัดเก็บอีกว่าจะจัดเก็บยังไงขั้นตอนการจัดเก็บจะมีบาร์โค้ดติดทุกกล่องทุกซองทุกกระสอบเพื่อที่ว่าไปจัดเก็บไว้อยู่ในบริเวณไหนแล้วก็จะได้รู้ด้วยว่า first in first out แล้วก็จำนวนปริมาณตอนนี้เหลืออยู่เท่าไหร่เมื่อกี้เราบอกว่าอย่างตะไคร้เงี้ยใบมะกรูดมันบดเป็นผงจริงๆถูกไหมครับพี่ใช่ครับแล้วมะนาวอย่างเงี้ยมันทำจากอะไรอ่ะมะนาวก็ต้องน้ำมะนาวมาแล้วก็ไปผ่านขั้นตอนการทำที่เขาเรียกว่าสเปรย์ไดร์ไปทำให้มันเกิดความหนืดขั้นตอนคล้ายๆเหมือนทำกาแฟให้ความชื้นออกไปใช่แล้วไงต่อครับเอาไปผ่านเครื่องสเปรย์ไดร์ออกมาให้เป็นผงเราถึงจะสามารถเอามาใช้ได้อันนี้คือขั้นตอนวัตถุดิบที่มาเป็นน้ำนะครับก็จะทำให้มันเป็นผงกับอีกอันนึงวัตถุดิบที่เราสามารถบดเป็นผงเลยอย่างพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดพวกนี้ก็คือเอาของสดๆมาอบให้แห้งแล้วก็ค่อยบดก็สามารถใช้ได้เลยแต่ต้องบดให้มันมีเขาเรียกว่า particle size ที่มันละเอียดจริงๆสามารถยึดเกาะได้อันนี้อะไรครับเป็นห้องเก็บวัตถุดิบที่มันมีโอกาสเป็นภูมิแพ้ครับเขาเรียกว่าสารก่อภูมิแพ้นมอย่างเงี้ยใช่ครับคือณปัจจุบันต้องบอกว่าคนไทยเนี่ยเริ่มแบบเขาเรียกว่ามีโอกาสแพ้เยอะแพ้อาหารอย่างบางคนแพ้กุ้งบางคนแพ้นมบางคนแพ้ไก่แพ้หลายๆอย่างสินค้ารอแมทเนี่ยเราจะไม่สามารถมาปนกับสินค้าอย่างอื่นที่มันไม่ได้เกิดสารภูมิแพ้ได้อย่างคนที่เขาแพ้เนี่ยแพ้จริง
ไปกินนิดเดียวปุ๊บอย่างคนแพ้กุ้งเนี่ย บวม ผสมบวมขึ้นผื่นตาบวมอย่างเงี้ยถูกไหมครับหายใจไม่ออกเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมีห้องจัดเก็บเราแยกตาม EU สารก่อภูมิแพ้เนี่ยเขาจะแยกทั้งหมดคือ14หมวด มีตัวอย่างที่พี่เจตรู้ไหมครับว่าแคตตากรี1จาก14นี้มีอะไรบ้างครับ อย่างงาอย่างพวกวีดพวกไข่พวกมะพร้าวพวกถั่วเหลือง หรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับตระกูลพวกผักพวกเซเลอรี่อะไรมันก็จะมีเป็นหมวด คนเรามีคนแพ้เซลล์ด้วยเหรอ มีครับ โลกมันกว้างใหญ่เนาะ ลูกผมไง ลูกแพ้อะไร แพ้เซลล์รี่เมื่อวานลองตีไป3 ทีขึ้นแดงเป็นแผลนี้เลย อันตรายมากนะต้องเก็บแยกนะเก็บคุณเนี่ยแยกกับห่างกับลูก โอ้ผมได้กลิ่นตะไคร้ด้วย คือถ้ามาตรงเนี้ยก็จะเป็นสตอเรจที่ 1 เราจะมีที่เก็บเนี่ยประมาณ 3 ที่ทุกอย่างจะอยู่ในรูมเทมหมดยกเว้นแต่ว่ารอแมทที่มีความเซนซิทีฟเราก็จะเก็บในห้อง ซึ่งมีอุณหภูมิที่มันต่ำนิดนึงหรือว่าของแพงๆเราก็จะเก็บไว้ที่มันปลอดภัยนิดนึง ตะกี้มีคำว่าของแพงๆ อะไรที่มันแพงมั้งครับ ในพวกของที่แบบเราใช้ทานกันเป็นผงเขย่าเนี่ยฮะ เอาง่ายๆอย่างพวกน้ำมันกระเทียมโลนึงประมาณ 30,000 แล้วมันกระเทียมเนี่ยนะ ใช่ครับอย่างปกติขั้นตอนการทำซีซันนิ่งเนี่ยเราไม่ใช่ว่าเราใส่แต่ผงอย่างเดียว ต้องบอกว่าเราเอากระเทียมใช่ไหมครับไปทำให้เป็นผงเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันได้รสชาติได้กลิ่นแต่กลิ่นมันอาจจะไม่หอมเหมือนของสดหรือของจริงๆเราก็ต้องมีการปรุงแต่งในการที่เราทำซีซันนิ่งอะครับใส่กลิ่นลงไปเพิ่มซึ่งกลิ่นเนี่ยก็เหมือนกับการสกัดออกมาก่อนแล้วก็เก็บมาใช้ ซึ่งตัวเนี้ยมันสกัดแล้วมันได้นิดเดียวมันก็เลยแพง โอ้โหนึกว่าจะเป็นพวกแบบชีสผงชีสหรือว่าอะไรเงี้ยน่าจะแพง อันนั้นไม่ค่อยแพงครับ เอาจริงเหรอครับ ใช่ แปลว่าอะไรที่มันสกัดยากๆอ่ะแพงไอตัววัตถุดิบที่แบบแม้กระทั่งราคาแพงๆแต่มันเก็บง่ายก็ไม่มีปัญหาไม่แพง อันนี้ก็จะเป็น warehouse ส่วนที่ 2 อันนี้จะเก็บเกลือกับน้ำตาล เวลาใช้เราจะไปผ่านเครื่องบดแล้วก็เกลืออย่างน้ำตาลอย่างที่บอกอ่ะคือเราไม่ใช่ว่าเราใช้เกลือได้ทุกบริษัท เพราะก่อนที่เราไปบดเนี่ยเวลาบดเนี่ยถ้าเราบดนานเกินไป หรือว่าเราได้น้ำตาลมาเม็ดใหญ่มันเกิดความร้อน มันก็จะจับตัวเป็นก้อนได้ง่ายอีกเกลือเนี่ยก็รับได้เป็นแค่บางบริษัท หรือน้ำตาลที่เรามาใช้ก็คือน้ำตาลแค่บางบริษัทเท่านั้นอย่างเกลืออย่างเงี้ยครับในแต่ละปีเนี่ยภายใน12 เดือนเนี่ยเกลือก็ไม่เหมือนกันนะมันจะมีค่าความชื้นที่มันไม่เหมือนกันอย่างเกลือหน้าร้อนเกลือหน้าฝนเกลือหน้าหนาวเนี่ยก็ไม่เหมือนกันเพราะนั้นการที่เราต้องมี QC ในการตรวจรับเนี่ยคือบอกว่าความเค็มได้เหมือนเดิมแต่ค่าความชื้นไม่เหมือนเดิมเวลาไปบดไปอะไรปุ๊บเนี่ยเอาขึ้นไปใช้ปุ๊บถึงเวลาถ้ามันมีค่าความชื้นเยอะใช่ไหมครับมันไปทำให้คุณภาพผงปรุงรสเราอะหรือว่าไอตัวผงเขย่าเนี่ยมันเก็บได้ไม่นานเพราะว่าความชื้นมันเยอะไงมันก็จะเค้กได้ง่าย ผมเห็นกระสอบเกลือ2 สีอันนี้เป็นแบบเสริมไอโอดีน ใช่เสริมไอโอดีนอันนี้เป็นเกลือปกติ เขาบอกว่าสำหรับผู้ที่ต้องจำกัดการบริโภคไอโอดีน ก็คืออันนี้เป็นเกลือปกติที่มีไอโอดีนแต่ก็ไม่ได้เสริมนะครับอันนี้มันจะมีเยอะกว่าลูกค้าบางเจ้าเนี่ยเขาต้องการให้เราใช้เกลือเสริมไอโอดีนเราก็ต้องใช้เกลือสูตรนี้บางเจ้าบอกว่าเขาไม่ได้ดีแคร์ก็คือใช้เกลือปกติไป แต่ไม่ได้เกี่ยวกับสุขภาพใช่ไหมครับพี่ ไม่เกี่ยว มีคน ครับ บางคนแพ้ไอโอดีนอะไรเงี้ยไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวครับ อ๋อนี่คือที่บดเหรอครับ ใช่ มันดูเป็นเหมือนเครื่องโม่ข้างในมันทำงานไงฮะ ข้างในมันจะเป็นฟันเฟืองเวลาใส่น้ำตาลหรือใส่เกลือไปใช่ไหมครับมันจะใส่พรวดเดียวไม่ได้นะติดก็คือต้องค่อยๆทยอยใส่มันก็จะหมุนแล้วจะมีตะแกรงถ้ามันได้ไซส์ได้ขนาดปุ๊บเป็นผงมันถึงจะล่วงไปข้างล่างถ้ายังไม่ได้มันก็จะหมุนอย่างนั้นแหละ เวลาเราพูดถึงไซส์ที่เวลามันลงมาเป็นผงที่จะกลายเป็นผงเขย่าอ่ะเกลือน้ำตาลมันเล็กขนาดไหนครับ เล็กขนาดต้องผ่านตะแกรงอย่างน้อยก็คือ18 เมตรอะ 18 เมตรมันคือไซส์ยังไงครับพี่ ต้องบอกว่าแม่บรรทัด1 นิ้วใช่ไหมครับนับได้ 18 ช่อง อันนี้คือที่เก็บของแพงเหรอครับพี่ ใช่ครับจริงๆมีแพงกว่านี้อีกนะเดี๋ยวอยู่ในห้อง อ๋ออันนี้คือแพงกลาง แพงกลาง ไปดูตัวท็อปเลยไหมไปดูตัวท็อป ๆห้องนี้ก็จะเย็นนิดนึงเพราะว่าเราควบคุมอุณหภูมิมันต่ำกว่า อย่างแรกคือกลิ่นห้องนี้แพงก่อนกลิ่นแพง หอมหวาน หอมมาก เนี่ยห้องนี้ก็คือจะมีทั้งที่เป็นผงแล้วก็ที่เป็นลิควิดอันนี้จะเป็นสีปาปริก้าที่เราเห็นเวลาทำผงเขย่าที่สีส้มๆอ่ะเราก็จะใช้สีปาปริก้าเป็นสีธรรมชาติสกัดมาจากพริกถ้าโดนแดดแป๊บเดียวครึ่งวันมันจะเริ่มซีดแล้วเพราะนั้นน่ะทานได้ปลอดภัย ๆ มาจากพริกจริงๆ มาจากพริกจริงๆ สกัดเอาเฉพาะสีออกมาใช้ความเผ็ดไม่มี ผมถามตรงๆเลย ผมชอบกินมันฝรั่งกรอบยี่ห้อหนึ่งเขามีรสเมี่ยงคำส่วนประกอบเช่นความเปรี้ยวจากมะนาวนี่ก็คือของจริง ของจริงมาจากของจริงหมดเลยเขาจะเอาของจริงนี่แหละไปทำให้มันเป็นผงแล้วก็มาประกอบกันตามสูตร แต่เราจะเข้าใจไปตลอดว่าพวกนี้มันเคมีคอลอันตรายแน่เลยมันต้องมีสารกรดที่ไม่ดีต่อร่างกายเต็มไปหมด คือจริงๆต้องบอกว่าของที่มันเป็นผงอ่ะมันมีอย.มันมีกฎหมายอาหารมีอะไรที่เขาควบคุมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะออกมาทำขายเนี่ยมันมีกฎหมายควบคุมทุกอย่างต้องปลอดภัยหมด มีผงเขย่ารสชาติไหนไหมครับพี่ที่คนมักจะคิดว่าอันเนี้ยเป็นของสังเคราะห์แต่จริงๆแล้วคือ natural เลย ถ้าผงปรุงรสหรือว่าเป็นตัวเขย่าเนี่ยถ้าพูดถึงว่าเป็นสีที่ออกแบบแจ๊ดๆหน่อยสีแบบเจ๋นๆหน่อยคนชอบคิดแล้วเนี่ยต้องใส่สีสังเคราะห์ต้องใส่นู่นนี่นั่นแต่จริงๆแล้วคือของเราอ่ะของไทยเชฟเนี่ย
เราเป็นสีธรรมชาติ สีแดงเนี่ยเอามาจากปาปริก้าสีเขียวล่ะครับ ใบเตยบ้างอะไรบ้างพวกนี้ แต่ว่าไม่มีรส ไม่มีรส นะมีแค่สีอย่างเดียว มีพวกสีอย่างเดียว อ๋อ อย่างนี้ black pepper oil ก็คือเป็นน้ำมันของเม็ดพริกไทย จะอยู่ในสินค้าประเภทอะไรอ่ะ ในพวกแบบไส้กรอกลูกชิ้น อ๋อไอ้ไส้กรอกลูกชิ้นที่เราเคยไปดูโรงงานอ่ะมันก็เป็นเนื้อสัตว์ที่มันยังไม่ได้มีผงปรุงรส ใช่ ไอ้ผงปรุงรสที่เขาเข้าไปก็เป็นไส้กรอกหมูลมควัน black pepper oil เพราะถ้าเกิดพูดถึงว่าใส่แต่แบล็คเปปเปอร์ที่เป็นเม็ดปกติใช่ไหมใส่เยอะๆมันก็จะเป็นเกล็ดดำๆไงถ้าอย่างไส้กรอกที่มันเป็นสีขาวพอเป็นเกล็ดดำๆปุ๊บบางทีคนจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยขึ้นลาแน่ๆเลยไส้กรอกถูกไหมเขาต้องการได้แค่กลิ่นอย่างเดียวไง เข้าใจละอ่ะเฮ้ยน่าสนุกไล่ไปเถอะ มีอะไรอีกพี่มีอะไรอีกครับ อันนี้เป็นกลิ่นควัน ก็คือไส้กรอกลมควันเมื่อกี้ ใช่ครับ สโมกออยมันมาจากอะไรอ่ะ สกัดมาจากพวกไม้สนไม้อะไรที่เขาทำกันนะครับ ก็คือไม้ที่ถูกเผาแล้วมีกลิ่นนั้น ใช่ ๆ เรามาสกัดเอาออยล์ออกมา ใช่ใช่ครับ พระเจ้าช่วยความรู้ใหม่ พวกนี้ต้องนำเข้าจากต่างประเทศ อ๋อโอเค มามีดูเริ่มสนุกแล้วมีอะไรอีก vegetarian roast chicken กินฮะ เวจเทเรียนกับชิคเก้นตอนนี้อันนี้ขัดแย้งก่อนแล้วนะ ใช่ ก็คือเป็นไก่ที่มีส่วนผสมของพวกผักมีอะไรอย่างเงี้ยงงไหม งงพี่ เป็นไก่ที่เป็นมังสวิรัตินี้ป่ะฮะหรือว่ายังไง หรือมังเป็นไก่ยังไง มันเป็นชื่อของทางการค้าของเขา อันนี้ผมปิดไว้ก่อนผมปิดไว้ก่อ แต่ น กลิ่นนี่ออกมาแล้วไม่เลยครับไม่ดูเลยไปเปิดได้เลยครับโอเค รู้แล้วใช่ไหมตัวนี้ของแพงโลนึงหลายหมื่น ต้นทางเป็นมิ้นท์แต่จริงๆปลายทางจะเหมือนพวกเขาเรียกว่าอะไรนะผักชีฝรั่งอ่ะ ไม่ใช่ละ มันคืออะไรครับ กะเพราป่ะฮะ ใช่อุ๊ยนี่ อ๋อกะเพราเหรอครับ จริงเหรอ นี่คือกะเพราเหรอ มีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่งอันนี้ก็หลายหมื่นอยู่ อันนี้คิดว่า อันนี้น่าจะ พอได้ ชัยู่ มะกรูดแล้ว เออ อันนี้มะกรูดชัดเลย ความต้มยำลอยมาเลย ขาดตะไคร้ใบมะกรูด แสดงว่าเวลาเราทำสูตรต้มยำขึ้นมาเนี่ยเราจะใส่มะกรูดเยอะใส่มะกรูดน้อยเปรี้ยวนำคือนี้คือ แล้วแต่สูตรลูกค้า เพราะว่าอย่างบางทีเบสของลูกค้าอย่างเงี้ยเขาอาจจะมีแบบรสชาติของเขาอยู่แล้ว หรือว่าจะมีกลิ่นของเขาอยู่แล้วบางส่วนอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำต้องบอกว่าเลยว่าเราทำเฉพาะให้กับลูกค้าจริงๆ อย่างเช่นถ้าเบสของลูกค้าเป็นแบบหนึ่งต้มยำตัวเนี้ยอาจจะใช้ไม่เหมาะต้องมาปรับใหม่ให้มันเหมาะสำหรับเบสของลูกค้าเราอาจจะมีต้มยำเป็น100 สูตรเลยนะเราก็จะเลือกคัดสรรแล้วอย่างปรับให้ลูกค้าจนกระทั่งเข้ากับสูตรของลูกค้าจริงๆ เชิญครั เชิญ บ ครับ โอ้ ไปแล้ว ซอ ครับ เต็ดเอ็กยอร์ก อันนี้ก็จะไปห้องช่าง ไข่เค็ม ไข่เค็มแดงเหรอ อันนี้ไปห้องช่างใช่ไหมครับ ไม่ได้ไปถึงปุ๊บพี่เขาเปิดกระบะแล้วเขาไปเลยนะฮะไปขายต่อ อันนี้เยอะแล้วเนี่ยหลายตังค์แล้วเนี่ยพาเลทเนี่ย โอเคไปต่อนะครับผมมีหลายอย่างที่มีทัฟเฟิลออยล์ด้วยนะสโมกมีทอะไรอย่างนี้ จะเห็นว่าสโมกเราไม่ได้มีแค่ตัวเดียว อย่างไส้กรอกมันก็จะมีหลายกลิ่นถูกไหมซึ่งกลิ่นควันก็จะไม่เหมือนกัน เราขายให้ลูกค้าที่เป็นโรงไส้กรอกเนี่ยเกิน 10 ที่แต่ละที่กลิ่นควันไม่เหมือนกัน แสดงว่าโรงงานทำผงเขย่านี่ก็เป็นเหมือนเชฟไกลๆเนาะ คือต้องร่วมกันพัฒนาครับตัวเนื้อไส้กรอกของเขาเองเนี่ยแต่ละที่เนื้อไม่เหมือนกันอยู่แล้วใส่แป้งใส่นู่นใส่นี่ไม่เหมือนกันแป้งเองก็อาจจะเป็นแป้งคนละสูตรไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของเราเนี่ยที่เราไปเพิ่มให้เขาอ่ะก็คือจะไม่เหมือนกันแต่ออกมาทุกอย่างออกมาก็คือต้องอร่อยต้องหอม ในห้องนี้อันไหนแพงสุดครับพี่ โอ้แพงสุดน่าจะเป็นตัวนี้โลนึงหลายหมื่นเลย อันนี้ผมว่าแบบดมทีก็น่าจะได้กลิ่นแล้ว เฮ้ยพริกเหรอ เผ็ดๆไป โอ้โห กระเทียม หยดเดี๋ยวนะ หยด 2 หยดอะในเบาะรถยนต์อะเป็นเดือนเลยนะ กว่าจะกลิ่นหายอ่ะพี่ ใช่เซลล์ผมทุกคนรถเซลล์ทุกคันเพื่อนขึ้นมาร้องหมด แม้กระทั่งผมเองเวลาออกไปหาลูกค้าหรือว่าแบบเอาง่ายๆไปที่สาธารณะเนาะผมว่าคนอื่นเขาหันมามองหมดเป็นเรื่องปกติจนชินหมดแล้ว แสดงว่าถ้าอันนี้ก็อาจจะแพงหน่อยแต่เวลาใช้จริงก็ไม่ต้องเยอะเพราะว่ากลิ่นมันเยอะมาก คือของที่เป็นน้ำใช้เยอะไม่ได้ครับเพราะถ้าเกิดเราใช้เยอะมันจะไปเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มความชื้นในผงปรุงรสทำให้เชลฟ์ไลฟ์มันสั้นจับตัวเป็นก้อนได้ง่าย ๆ แล้วตัวท็อปนี้ราคาเท่าไหร่นะฮะ 30,000 กว่าบาท โอ้โห เนี่ยขวดเนี่ย30,000 กว่าบาท โอ้โห ว้าว พอดีผมเหลือบเห็นผงเนื้อ อันนี้ทำจากเนื้อจริง ใช่เป็นเนื้อจริงๆ เป็นกลิ่นสกัดออกมา เดี๋ยวให้ไปดมในห้องแลบรอแมททุกตัวพันกว่าอย่างเนี่ยในห้องแลบ RD เนี่ยเราจะมีเป็นแลบสเกลอ่ะเขาก็จะตักไปเป็นขวดเล็กๆๆๆ RD ได้โจทย์มาจากทางฝ่ายขายใช่ไหมครับ RD คิดค้นสมมุติว่าลูกค้าบอกว่าอยากได้กลิ่นเนื้อย่าง เพื่อไปทำตรงนี้โปรดักต์ออกมาจะเป็นแบบนี้เหมาะสำหรับขายกลุ่มเด็กประมาณอายุไม่เกิน 15 ปีหรือ 12 ปีอย่างเงี้ยมีเบสอย่างนี้มาให้ปุ๊บ RD ก็นั่งคิดแล้วรสเนื้อจะต้องใช้ตัวไหนเขาก็จะไปหยิบของในห้องแลบอะครับแล้วลองมาปรุงมาผสม ต่อไปเราจะไปแลบเลยป่ะครับพี่ ไปที่ผสมก่อนดิ อ๋อ เอาวันนี้เราดูรอแมทแล้วเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าขั้นตอนการทำยังไงเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยไป โอเคครับ ได้ครับไป อันนี้คือเป็นห้องแบทชิ่งก็คือสมมติว่าวันนี้จะมีการผลิตอะไร เวลาที่เรามีออเดอร์จากทางลูกค้าเดี๋ยวไม่ใช่มีออเดอร์วันนี้ผลิตได้เลยนะทางแพนนิ่งเขาจะต้องวางแผนการผลิตก่อนว่าในแต่ละวันเนี่ยเราจะผ
ยายามดีไซน์ว่าตัวที่ผลิตเช้าๆเนี่ยแทบจะไม่มีสารก่อภูมิแพ้เลยแล้วก็ค่อยๆมีสารก่อภูมิแพ้เยอะขึ้นจนกระทั่งถึงสิ้นวัน เพื่อที่ลดการปนเปื้อน คือจริงๆ ระหว่างหลอดเนี่ยก็คือเราล้างสะอาดอยู่แล้ว ใช่ แต่เพื่อเป็นการป้องกันอีกชั้นหนึ่ง การวางแผนเสร็จปุ๊บได้สูตรมาเสร็จแล้วก็จะมาชั่งตามสูตรของทาง RD พอชั่งเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปหน้าห้องไปจอดไว้ต่อเลยว่าจะเข้าเครื่องผสมเครื่องปั่นนะครับคันนี้เนี่ยอย่างเครื่องปั่นเนี่ยเรามี50กิโล250กิโล500กิโลแล้วก็1ตัน ผงปรุงรสอย่างเช่นผงปรุงรสสัก50กิโลเนี่ย ครับ มันทำขนมกรอบถุงเล็กๆได้สักกี่ถุง โอ้ย อะ เยอะเอาง่ายๆ ขนาดทุกวันนี้อย่างแบรนด์ไทยเชฟถุงหนึ่ง450 กรัมเนี่ยเขย่ากับมันฝรั่งอ่ะหรือว่าเขย่ากับเฟรนช์ฟรายเนี่ยได้เกิน10โลอ่ะอันนี้คือสแตนดาร์ดที่ว่าแบบเข้มข้นนะกินแบบโอ้โหจุกๆเลยอ่ะแบบใส่แบบสีสันสดใสแบบรสชาติจัดจ้านเลยอ่ะปกติแล้วเขาใช้กันประมาณ 3% 5% ไม่เกิน 7 มันขึ้นอยู่กับตัวเบสด้วย ถ้าเบสเบาๆ ก็จะต้องใส่เยอะนิดนึงอย่างอันนี้ก็เป็นห้องช่างถ้าเป็นอย่างเฟเวอร์ที่แพงๆหรือว่าเป็นเขาเรียกวัตถุดิบที่มันมีราคาสูงๆแล้วต้องใช้ในปริมาณน้อยๆเนี่ยช่างห้องนู้นไม่ได้เพราะเหมือนกันตาช่างมันจะหยาบเกินแต่ถ้าอันเนี้ยบางทีต้องใช้ทศนิยม4ตำแหน่งเพราะมันพลาดไม่ได้เลยเพราะถ้าเกิดพลาดปุ๊บเนี่ยกลิ่นเพี้ยนและความละเอียดจะเยอะกว่าอย่างอันนี้จะเป็นห้องผสมห้องที่ 1อันนี้จะเป็นเครื่อง500กิโลอันนี้ไม่ใช่เครื่องผสมนะ อันนี้คือเครื่องอะไรครับพี่ เครื่องร่อนลดการปนเปื้อนนะเทลงไปก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะลงไปในช่องข้างล่างเห็นไหมลงไปปุ๊บลงไปในเครื่องเป็นการป้องกันสเต็ปหนึ่งเผื่อบางทีแกะถุงหรือว่ามีถุงพลาสติกที่มันมีโอกาสปลอมปนลงไปก็จะติดตะแกรงนี้ก่อนไม่ให้ลงไปแล้วแต่ละห้องแต่ละขั้นตอนเนี่ยเราจะมี QC คอยตรวจสอบหมดเลยรับวัตถุดิบมี QC ชุดหนึ่งละห้องช่างก็จะมี QC ชุดหนึ่งห้องผสมมี QC อีกชุดหนึ่งตรง Metal Detector ก็มี QC อีกชุดหนึ่งห้อง Lab ก็มี QC อีกตอนปล่อยของก็มี QC อีกคือทุกขั้นตอนเราต้องมี QC คือต้องตรวจสอบตลอดเลยอันนี้ก็คืออย่างกรณีที่ว่าเรากลัวว่าเนี่ยถุงจะติดไปมากอะไรมั่งเกิดมีถุงขาดมีอะไรใช่ไหมครับก็จะร่อนก่อนรอบนึงแต่ว่าตะแกรงเนี่ยอาจจะไม่ละเอียดเท่าแต่เวลาทำเป็นผงปรุงรสด้านล่างปุ๊บเนี่ยก็คือจะต้องเป็นตะแกรงละเอียดอีกอันหนึ่งดูร่อนเสร็จใช่ไหมเดี๋ยวเราลงไปดูว่าของที่มันร่อนเสร็จแล้วเนี่ยมันจะไปที่ไหนมาแต่ละห้องเรามีบันไดเลยก็คือลดการปนเปื้อนเพราะว่าอย่างตัวนี้เราทำสโมกมีทใช่ไหมห้องอื่นอาจจะทำบาร์บีคิวห้องอื่นจะทำต้มยำเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหลายห้องทะลุถึงกันหมดกลิ่นมันจะตีกันไงเพราะฉะนั้นแต่ละห้องวันหนึ่งเราทำ30 ถึง 40 ตันบางวันทะลุไปเกือบ50 ตันมันมีหลายกลิ่นมากเพราะฉะนั้นแต่ละห้องต้องปิดให้สนิทเลยเนี่ยพอของที่ร่อนจากด้านบนใช่ไหมครับก็จะไหลลงมาใส่เครื่องด้านล่างเลยเวลาเปิดเสร็จปุ๊บเครื่องจะหยุดแล้วนะเราจะมีระบบเซฟตี้ กลิ่นแบบไส้กรอกไหม กลิ่นเนื้อแบบหอมหวาน ยังใส่นิดเดียวยังไม่ครบนะครับเดี๋ยวใส่ครบนี่จะแรงกว่านี้ แต่คือถ้าดูตัวผงอ่ะไม่มีทางรู้เลยว่าอันนี้คือรสชาติอะไรเพราะมันขาวโพลนไปหมดเลย ยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดใส่ตัวซอสผงใส่เฟเวอร์ใส่อะไรปุ๊บเนี่ยสีมันก็จะไปตามที่เราคุยกับทางลูกค้าละ เช่นสมมติเราไปใส่ไอ้เปปริก้าที่เราคุยเมื่อกี้ก็จะกลายเป็นสี แดงๆใช่ครับ แต่ตอนนี้เทส่วนผสมที่มันเป็นน้ำลงไป แล้วหลังจากนี้ครับเราจะทำให้มันกลับมาเป็นผงอีกรอบเหรอครับ ตอนนี้จะเห็นได้ว่าเนี่ยเราจะมีแคลิเออร์พวกเกลือมีพวกมอโตเด็กตีนมีพวกแป้งเป็นองค์ประกอบใส่เดี๋ยวจะมีเป็นสเต็ป1ใส่อะไรสเต็ป2ใส่อะไรสเต็ป3ใส่อะไรมันก็จะปั่นจนกระทั่งค่อยๆแห้ง เราให้ความร้อนเขาด้วยป่ะครับ ไม่มีครับ ปั่นไปเรื่อยๆมันก็แห้งเองเหรอครับ มันไม่ได้ถึงขนาดมันแห้งมันอาจจะแบบค่อยๆเหมือนเอาของแห้งไปผสมไปเรื่อยอย่างเงี้ยครับจนกระทั่งถึงสเต็ปสุดท้ายถึงจะผสมจนเข้ากันเสร็จปุ๊บแล้วก็ผ่านตะแกรงร่อนอันนี้คือเครื่อง1 ตันสูตรนี้สโมกมีทขั้นตอนการทำจะเป็นแบบนี้ถ้าสูตรนี้เหมือนกันย้ายไปทำเครื่อง500อาจจะไม่ใช่สเต็ปนี้แล้วนะไปทำเครื่อง250ก็อาจจะไม่ใช่สเต็ปนี้แล้วแต่ออกมาเนี่ยหน้าตารสชาติกลิ่นสีเหมือนกัน แต่เครื่องจักรที่นี่ถูกนะเห็นบอกเครื่องจักร500เองใช่ไหมฮะ 500 กิโลต่อการทำ1 ครั้งไม่ใช่ พอดีตะกี้เสียงดังหูชาฟังไม่ค่อยออก ไปไหนต่อครับ ก็จะลงกล่องเลยแพ็คกันในห้องนี้เลยไม่ได้เอาไปแพ็คข้างนอกนะมันจะได้ไม่ออกไปปนเปื้อนด้านนอกนะว่าห้องนี้ออกไปเข็นออกไปปุ๊บข้างนอกกลิ่นอวนอะไรเงี้ยไม่ได้แล้วก่อนที่จะปล่อยพอปล่อยเสร็จปุ๊บจะมี QC มาสุ่มตรวจเข้าไปห้องแลบอีกว่าได้ตามมาตรฐานไหมสีกลิ่นรสได้ไหมค่าทางเคมีได้ไหมแอฟฟิแลนได้ไหมถ้าไม่ได้ก็คือยังไม่ปล่อย ไอ้พวกค่าทางกายภาพ ครับ หรือว่าพวกค่าทางเคมีเนี่ยผมพอเข้าใจว่ามันมีเครื่องตรวจแต่พวกเซนซอรี่ล่ะพี่ ใช้คน เรามีนักชิมอยู่ ต้องมีนักชิมและคนที่จะมาชิมเนี่ยก็คือต้องผ่านการทดสอบมาแล้ว แล้วพอแพ็คจากตรงนี้ครับเสร็จแล้วมันไปไหนต่อฮะ ถ้าแพ็คเป็นกล่องนี้ไม่ได้เป็นแบรนด์ไทยเชฟไปส่งให้ลูกค้าเลยเนี่ยเราจะไปผ่านเครื่อง Metal Detector เครื่องตรวจจับโลหะหลังจากผ่านไปเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเป็นสินค้าไทยเชฟเราก็จะเอาขึ้นไปแพ็คเป็นซาเช่เล็กๆเป็นถุงละ1 กิโลถุงละ500 กรัมอะไรก็คือแล้วแต่ถ้าเป็นของลูกค้าเนี่ยก็คือพร้อมส่งได้เลย แสดงว่าที่เราเห็นเป็นกล่องอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นของลูกค้า
อันนี้ของลูกค้าละ ที่สั่ง OEM ไว้ ใช่เป็น OEM แล้วตามสูตรที่ฝ่ายขายกับทางลูกค้ามีการพัฒนาร่วมกันจนได้ตามสูตรนี้ แสดงว่าใครอยาก OEM ก็เชิญมาคุยกับทางไทยเชฟได้ ขั้นต่ำ50 โล ตรงนี้หม้อนี้ใช้เวลาทำกี่นาทีฮะตอนปั่น แล้วแต่สูตร ถ้าสูตรไหนสเต็ปน้อยๆขั้นตอนมีวัตถุดิบใส่ไม่เยอะก็ประมาณ 15 นาที 20 นาที แต่ถ้าเกิดสูตรไหนแบบมีวัตถุดิบ 20 ตัว 30 ตัว อาจจะมีสเต็ปที่ 4 สเต็ปที่ 5 สเต็ปที่ 6 ก็อาจจะถึงครึ่งชั่วโมงหรือแม้เกือบ40 นาที อันนี้เป็นห้องแลบเวลาที่เราตรวจรับวัตถุดิบหรือผสมสินค้าจนอะไรจนเสร็จเนี่ยทุกอย่างจะต้องมาผ่านห้องนี้เลย เราก็จะมีวัดทั้งเปอร์เซ็นต์เกลือไมเจอร์แล้วก็ pH มันต้องผ่านมาตรฐานตามที่เราคุยไม่ว่าจะเป็นทั้งของซัพพลายเออร์และของลูกค้าเราที่เรามีการตกลงกันไว้ ถ้าไม่ผ่านก็คือโฮไว้ก่อน แต่ถ้าเกิดเป็นรอแมทไม่ผ่านรีเจ็คเลย ต่อไปอันนี้จะเป็นห้องเซนซอรี่ห้องชิม อันนี้คือนัดชิม อันนี้เป็น QC ตรวจปล่อยสินค้า อ๋อปกติเราจะนั่งฝั่งนี้ สั่งเลยครับ เล็กน้ำชามเฮีย ได้ครับ ก็คือมันจะมีไฟเป็นสีๆแล้วแต่ว่าสินค้าตัวนั้นน่ะเราตรวจอะไร สุชาดาข้อ 23 ตอบอะไรอ่ะ เนื่องจากการเทสอันนี้เป็นการเทสเป็นต้องใช้ไฟขาวนะครับการผู้แข่งขันทั้ง3ท่านตอนนี้พร้อมนะครับแล้วอยู่ในแท่นของไทยเชฟนะครับกติกาง่ายๆนะครับเราจะมีการเปิดมานะครับเราจะมีของให้คุณได้ถ่ายว่าสิ่งนี้คืออะไร ทั้งชิมทั้งดมเล่นได้เต็มที่เลย ผู้ชนะนะครับจะได้หุ้นของทางไทยเชฟ นะครับ 50% 50 เลยเหรอครับ 50 ครับมาแล้วนี่ตอนนี้ครับทางด้านผู้แข่งขันนะครับนายอารมณ์นะครับก็ได้ทำการทดลองนะครับ T กับ C เอาง่ายๆก่อนว่าเหมือนกันหรือเปล่า เหมือนกันหรือเปล่าก่อน ไม่เหมือนครับยากนะถือว่ายากอุ้ย มาแล้วของพี่เอเชิญครับเอาแล้วนะครับ อย่าเพิ่งบอกนะอย่าเพิ่งบอกนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าถูกหรือเปล่า คุณยานวุฒิคุณว่าไงบ้างครับตอนนี้ตัวเดียวกันไหมครับ ผมรู้สึกว่าแซมเปิล T เนี่ยผมได้กลิ่นตะไคร้เยอะกว่าแซมเปิล C ครับ ผมไม่เหมือนพี่เอ็ดนะ แต่อย่างหนึ่งที่รู้สึกตอนนี้คือ อร่อยใช่ไหม อร่อย อร่อยมาก อร่อยแบบ ผมว่าทีเนี่ยมีความแหลมมะนาวคมๆ ใสๆกว่านิดนึง Sample C เนี่ยมีความนัวมันกว่านิดนึง ซึ่งผมรู้สึกว่า Sample C มีความกรุบนิดๆด้วย ฝั่งตัวทีอ่ะจะเบาบางเปรี้ยวกว่า ฝั่งขวาจะมีความนัวกลมมัน แล้วก็มีความกรุบแบบข้าวคั่วนิดนึง คุณเอ็ดดี้ครับ มีข้าวเปล่าสักจานมาให้คาลิเบตปากไหม เอาเส้นไปคลุกไหมหรือไง โอ้โหใช่เลยโอ้บะหมี่กึ่งก็ได้ตอนเนี้ยไม่รู้เรื่องแล้วตอนเนี้ยบอกแล้วผม เฉลยเลยครับพี่ตัวแซมเปิลบีคืออะไรครับ ฝั่งนี้ต้มย แซมเปิลบีคือต้มย ำฝั่งนู้นวิงแซบ ำแซมเปิลซีคือวิงแซบกับการชิมละนี่ไอตัวที่มันมีขวดนี้ใช่ไหมครับที่พี่บอกว่ามันคือตัวอย่าง อันเนี้ยมันจะเป็นห้อง RD ในห้อง RD เนี่ยเขาจะมีวัตถุดิบทั้งหมดที่อยู่ในโรงงานก็คือ1,000 กว่าชนิด แต่ว่าเป็นสเกลเล็กหน่อย เมื่อกี้ที่เราค้างกันใช่ไหมตะแกรง18 เมตรนี่เวลาเขาวัดนี่เขาวัดอย่างนี้ 1 นิ้วไม้บรรทัดอย่างเงี้ยมีทั้งหมดกี่รูนับไปอย่างน้อยเนี่ยต้องมีทั้งหมด18 รู กดเครื่องคิดเลขมาละ 0.0555556 นิ้วเข้าหัวใจมันไปเลย ไม่ต้องคุยเยอะ อันนี้คือกล่องเขย่าใช่ไหมครับพี่ลองก่อนน้ำตาคาเบ้า แปะไปเอาใบเซมซีตรงนู้นนะ บริจาคด้วยนะอย่าลืมไปเอาใบเซมซีตรงนู้น มาเลยถ้อย อันนี้แค่ 1 ช้อนนะครับ รสอะไรก่อน ที่เจถามไม่นู่นดีกว่าครับ ห้ามบอกกลิ่นไก่ทอดนะ กลิ่นไก่ทอดกับน้ำมันมันแรงมาก อุ้ยละ บาร์บีคิวครับ ถูกต้องเลย ผมว่ายังเติมได้อีกช้อนหนึ่ง แสดงว่านี่ชอบรสจัดจ้าน ตู้เย็นมีพวก กุ้งกิ้งเหรอ โทษใจมันไปด้วย อย่างข้าวผัดเนี่ยเป็นข้าวผัดรสพิซซ่านะผงของเราเนี่ยนอกจากเราไปเขย่าได้แล้วเนี่ยเราสามารถไปทำเมนูอาหารอย่างอื่นได้ มันมีความมันแบบชิดๆนิดนึง พี่นัทเข้าเรื่องเลยกับพี่นัทอะผมขอเพื่อนผมคนหนึงได้ไหมครับเขาชอบไปตรวจไก่ทอดอันนี้อะไรนะครับพี่อันนี้ อันนี้จะเป็นรสชีสอันนี้น่าเป็นวิงแซบครับ Facebook เขาชอบไปตรวจสาขาไหนแบบผงน้อยผงเยอะ อ้าวไหนลองดิว่าอันนี้เยอะนะ ลองดูไอ้หนุ่มช่วยพูดเหมือนในเวลาคุณคอมเมนต์ใน Facebook หน่อย วิงแซบสาขาไทยเชฟไก่นานไปนิดหนึ่งแต่ผงได้ เพราะว่าไก่ทอดพักหนึ่ง เข้มข้น เข้มข้นไหมไหนพริกอีกฝั่งหนึงกรอบๆไปกรอบๆไป ไปหมดเลย หมดเลยด้วยนะ ใช่หอยหนุ่ม ถึงแม้ไก่จะทอดนานไปหน่อยใช่ไหมแต่รสชาติดีครับ ดี แสดงว่านี่คือ1ในแซมเปิลที่อยู่ในห้องเซนซอรี่เมื่อกี้ใช่ไหมครับ ใช่ครับแล้วจะบอกว่าเนี่ยผลไม้ก็มีลูกค้าเราเหมือนกันนะเอาผงปรุงรสเราเนี่ยผงเขย่าเนี่ยไปผสมเอาไปเป็นเครื่องจิ้ม เพราะมันเผ็ดกับเค็มไง ใช่มันก็จะรสชาติอีกแบบหนึ่ง หนุ่มลองนี่ก่อนดิ ผมลองมะม่วงวิงแซบก่อน หาโมงครับ นัวเด่น ดีแบบดีว่ะ คือปกติมันจะมีแต่พริกเกลือไงครับคราวนี้มันจะได้ความนัวมีเปรี้ยวมีหวาน ผมเห็นตอนห้องที่คุณเซนซอรี่อ่ะคุณบอกว่าคุณอยากได้แค่ข้าวหรือเส้น ใช่ คุณลองข้าวไหม ถ้าจะให้เข้าจริงๆอ่ะข้าวเหนียว มีข้าวเหนียวมีลูกค้าเคยบอก
หูเลยเหรอ โอ้หยุดยากเลย พอแล้วทำกระบอกอยู่ไหนฮะขอทำกระบอกหน่อย อร่อย พอเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวมันเยอะไป ผงอันนี้ครับ อันนี้คือเป็นรสชาติออริจินัลของทางไทยเชฟ ใช่ถูกต้องครับ ซึ่งถ้าเป็นลูกค้าทั่วไปก็สามารถซื้อไปปรุงได้ ต้องบอกว่าลูกค้าที่ซื้อไม่เยอะไงครับ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าที่ซื้อเกิน 50 กิโลเนี่ยสามารถให้เราปรับได้เลย อยากได้เผ็ดเพิ่ม อยากได้เปรี้ยวเพิ่ม อยากได้เป็นเขาเรียกเป็นซิกเนเจอร์ของลูกค้าเราทำได้เลย แต่ถ้าลูกค้าแบบอุ้ยซื้อ 50 โลมันเยอะเกินไปใช้นานใช้ไม่หมดเนี้ยก็สามารถใช้รถไทยเชฟได้ไทยเชฟเนี่ยนอกจากคุณจะใช้รถเดี่ยวๆแล้วเนี่ยคุณสามารถเอา2รถเป็นบิ๊กแอนด์แมทได้นะ โทษนะใครก็ได้หยุดไอ้นี่ทีหยุดมันไม่ได้แล้วโอ้ยไม่ได้ชอบมาก มันกินกับมุก โอ้ย ด้วยความที่ตัวผงละเอียดมากคุณอย่าไปลองเล่นที่บ้านแล้วคุณแบบเขย่าเปิดมาแล้วไม่ได้นะ บอกเลยว่าตัวไหนครับที่เป็นตัวแซบเลยครับขอดูได้ ตั ไห ว ม แซบเหรอ จริงๆผงปรุงรสของเราเนี่ยเรามีทั้งหมด 35 รสชาติ แต่ว่าเราใส่ในตู้ไม่หมดไง เราก็จะเลือกมาใส่เฉพาะแค่นี้ อันนี้จะเป็นตัวใหม่ของเราผงปรุงรสเผ็ด อันนี้เผ็ดมากอะเผ็ดชนิดร้องขอชีวิตอะ เฮ้ยมันต้องปรุงอะไรก่อนไหมครับ ไม่ต้องปรุงแล้วอันนี้เป็นความเผ็ดเลย โอ้โหใช้ง่ายมาก ลองก่อนเลย เดี๋ยวจะค่อยๆเผ็ดขึ้น เผ็ดขึ้น เผ็ดขึ้น โอ้เฮ้ย คุณเป็นคนกินเผ็ดเก่งอยู่แล้ว นิดเดียวใช่ไหมพี่ นิดเดียวนิดเดียว เพราะเราเนี่ยผมจิ้มไม่เยอะ นี่ป้ายไปเยอะเหมือนกันนะ มาแล้วตายแล้ว โอ้โห มากกว่าพริษหลายสิบเท่าอ่ะ แต่เข้าใจแต่ได้อยู่ผมกินได้ แสดงว่าชอบเผ็ดใช่ไหม ก็เปิดครับ สำหรับคนชอบเผ็ดกำลังดี แต่โอ้โหมันมาเรื่อยๆเลยว่ะมันไม่หยุดว่ะขออนุญาตไปดื่มน้ำสักครู่นะครับ มีวิงแซ่บกับยำไก่แซ่บสำหรับใครอยากได้แบบเรา แล้วก็ผมว่านะป๊อปคอร์นทอดเฟรนช์ฟรายกินที่บ้าน จะทำกินหรือทำขายก็ได้ไง หรือคุณมีไก่ทอดที่บ้านคุณทอดเสร็จคุณย่างอะไรเงี้ยคุณคลุกเงี้ยโอเคอันนี้สำหรับปลีกละทีนี้สำหรับคนที่อยากมาทำ OEM ด้วยที่เนี้ยครับ รับทำอยู่ครับ หมายถึงว่าลูกค้าอย่างที่บอกไปว่าลูกค้าที่มีความต้องการสินค้าที่เป็นซิกเนเจอร์ขั้นต่ำ50 กิโลทำสูตรมาได้เลยหมายถึงว่าอาจจะเอาต้มยำแบบว่าต้มยำของไทยเชฟนี่แหละแต่อยากเพิ่มสีให้เข้มข้นขึ้น เพิ่มเผ็ดเข้มข้นขึ้น เพิ่มกลิ่นเครื่องเทศให้เข้มข้นขึ้น ตามลักษณะหรือว่าอยากได้เป็นซิกเนเจอร์ของเขาเราก็สามารถรับผลิต มาคุยกันได้เลย ใช่ใช่ อันนี้คือรสอะไรนะครับพี่อร่อย ไหนรสชีสครับ เอาไม่ได้จิ้มกับอะไรเลยเหรอ กูกินไป2แล้ว ไม่เป็นไร เบาได้เบา ไม่มัน all natural อันนี้สีธรรมชาติไม่เป็นไรทานได้ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี ชีสก็ชีสจริงใช่ไหมครับ ใช่ครับ สบาย โอเค เอางี้คุณไม่ต้องทำการค้าคุณไม่ต้องทำอาหาร คุณซื้อไปกินเปล่าๆเลยแหละ แต่ทุกอย่างต้องบริโภคแต่พอดีนะเตือนก่อนบริโภคแต่พอดีนะ ก็ขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณทีมงานของทางไทยเชฟนะครับ ครับ แล้วก็พวกคุณไม่หยุดกินเนาะ อุ๊ยแต่ว่าโปรดักต์ของทางไทยเชฟเยอะมาก ยังไงเราเข้ามาคุยกับพี่เขาก่อน มันไม่ได้มีแค่ผงเขย่าเมื่อกี้ผมเหลือบเห็นมีทั้งดิฟ มีทั้งอะไรอย่างงี้หลายเย มี อะ ผงดิฟมีทั้งผงซุปผงเขย่าผงโรยผงทำกับข้าวมีน้องใหม่ด้วยก็คือเป็นตระกูลพวกวุ้นมะพร้าว ไอผมก็เป็นคนชอบบุญมะพร้าว ใจเย็นใจเย็นใครทำกิจการอะไรก็ลองมาติดต่อพี่เขาดูนะเผื่อว่าอาจจะได้มากกว่าเมนูเดียว นอกจากว่าเรามีจำหน่ายแบบนี้แล้วเนี่ยถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านธุรกิจอาหารน่ะคือฝ่ายขายแล้วเนี่ยเข้าไปเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเข้าไปขายอย่างเดียวนะบางทีช่วยเข้าไปแก้ปัญหาด้วยเพราะว่าเซลล์เราทุกคนเนี่ยจบทางด้านวิทยาศาสตร์การอาหารหมดบางทีลูกค้าเนี่ยทำธุรกิจแล้วเนี่ยอาจจะมีปัญหาบางทีอาจจะไม่เข้าใจเรื่องของผงปรุงรสให้เราไปช่วยคิดค้นสูตรเข้าไปช่วยดีไซน์จนกระทั่งเนี่ยเขาได้สินค้ามาที่ตอบโจทย์เขาได้ เฉาก๊วย อุ๊ยตัวใหม่เหมือนกัน อันนี้ไม่ได้แล้วล่ะ คือคุณจะให้ผมกินตรงนี้เลยไหมเพราะว่าถ้าเฉาก๊วยเนี่ยผมเป็นคนเรื่องมากเฉาก๊วยนิดนึง ผมไม่ได้คุณกินผมไม่ได้บอกเลยคุณจะกินพี่แต่คุณอยากจะกินคนเดียวผมยังไม่ได้พูดเลย แล้วไม่มีใครพูด เสียงในหัวกูเหรอ เอามีน้ำแข็งไหมครับ ไหนๆก็เอาวุ้นมะพร้าวมาด้วยนะ ไอ้พี่นัทชุ่มชื้น ลอง เอ้า คือมันจะมียี่ห้อที่เหนียวกว่านี้ คือเขาชอบเหนียวถูกไหม ผมชอบหนึบๆ อันนี้หนึบไหมถือว่าหนึบไหม อันนี้แจ๋วเลย เดี๋ยวนะครับ น้ำเชื่อมอันนี้ก็คืออยู่ในถุง มัน เลย จะไม่อยู่ในถุงเลย เขาเขียนว่าเฉาก๊วยในน้ำเชื่อม ผ่านไหมหนุ่มผ่านนะ ผ่าน มีติดบ้านนะครับเชิญเลย ถ้าเฉาก๊วยแบบสแตนดาร์ดธรรมดาบางที่มันจะเป็นแค่วุ้นสีดำเนื้อมันจะเหลวๆแต่อันเนี้ยดี อ้าวก็วันนี้เราสำหรับโรงงานเฉาก๊วยก็วันนี้ขอบคุณนะ ผงเขย่า อ๋องงเลยหมดแล้วเนี่ย อันนี้วุ้นมะพร้าว2 อันรวมกันนี่ไงจะเป็นหยินหยางนะเนี่ย อันนี้ก็ดี ทุยละอันนี้บอกเลยไม่อยากกินไปก็ปล่อยมันกินไปก็ปล่อยมันกิน มันหวานนะพี่ ฝากไว้ด้วยนะครับเฉาก๊วยของไทยเชฟ ผงเขย่า